เวลาไม่กี่วันนะครับก็จะถึงเป้าหมายระยะทางที่อาจารย์คำนวณแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นห่วงนะครับว่าจะช้าจะเร็วคิดว่าจะพยายามให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติให้มากที่สุดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผู้ที่ตั้งใจผู้ที่ใฝ่ในการปฏิบัติก็หวังที่จะให้ได้ประโยชน์อันนี้ไม่ใช่เฉพาะท่านทั้งหลายนะครับแม้แต่อาจารย์ในการพิจารณาธรรมความเจ็บปวดปัญหาอุปสรรคอะไรถือว่าเราได้เรียนรู้ได้ศึกษาได้ประโยชน์ในการเป็นอยู่ร่วมกันอันนี้ถือว่าได้นะครับอาจารย์ก็ได้เยอะจากพวกท่านในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติ ที่จะเป็นเครื่องวัดใจของตนเองและคิดว่าพวกท่านก็คงจะได้ประโยชน์จากการเป็นอยู่ร่วมกันเราสามารถที่จะเอาชนะปัสสาวะความรู้สึกเหล่านั้นได้มากน้อยขนาดไหนในช่วงเวลาที่เหลือจากวันนี้จนถึงวันที่15ซึ่งก็ไม่กี่วันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเวลาที่เราเดินทางมาก็เป็นแค่เพียงช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าในความเก่งก็ต้องมีความดีมีคุณค่าในตัวความเก่งในที่นี้ก็คืออาศัยหมู่อาศัยคณะอาศัยความอดทนแต่ว่าบางครั้งในความเก่งที่เราสามารถเดินทางได้อยู่ได้มันก็มีเครื่องอาศัยเครื่องเป็นให้เราได้บางครั้งก็อาจจะไม่ได้เป็นความซื่อสัตย์ในตนเองหรือว่าอยู่ในระบบระเบียบแต่เราก็สามารถอยู่ได้มาได้จนถึงที่นี่ทำอย่างไรจะให้เกิดคุณค่ามันมีคุณมีค่าอะไรจะให้เกิดความลึกซึ้งอะไรที่จะมาเปรียบเทียบไม่ได้ขอให้เราได้ตั้งใจในการที่จะปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงความรู้สึกคุณค่าความรู้สึกความลึกซึ้งในธรรมให้ได้จะมากน้อยแตกต่างกันไปตามกำลังของความเพียรของสติปัญญาแต่ผมก็มีความหวังนะครับมีความหวังกับท่านทั้งหลายที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปสิ่งไหนที่เราผิดพลาดสิ่งไหนที่เราบกพร่องการที่เราได้เรียนรู้การที่เราได้ศึกษามันจะเป็นบทเรียนใหญ่ว่าก้าวเดินที่เราจะก้าวต่อไปพวกเราจะน้อมจิตถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อพัฒนาจิตใจของตนเองให้เกิดคุณเกิดค่าให้เกิดบุญเกิดกุศลแล้วก็ขอแผ่ส่วนบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายได้ก้าวเดินนี้ด้วยความสำนึกด้วยความกตัญญูครูบาอาจารย์ผู้ที่อบรมสั่งสอนให้เราได้รู้จักคุณค่าของชีวิตให้เราได้รู้คุณค่าของธรรมะและขอแผ่ส่วนบุญกุศลเหล่านี้ให้กับเราเทวาอารักษ์ภูมิเทวดาลุกเทวดาที่เขาเห็นที่เขารู้ที่เราผ่านตลอดทั้งเปรตเปตุชนสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายขอก้าวเดินในการที่เราได้อธิษฐานจิตนี้ได้เป็นก้าวเดินที่มีคุณค่าภาวนาให้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดประโยชน์ให้มากที่สุดขอความเจริญในธรรมในการภาวนาในการปฏิบัติจงได้บังเกิดมีแก่พวกเราให้ยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิดजब दुनिया से प्यार उठे जब दुनिया से प्यार उठे नफरत की दीवार उठे माँ की ममता पर किस दिन बेटे की
तलवार उठे, धरती की काया कांपे, अंबर डगमग उठे रोज, सब मानव तू मुख से बोल, बुद्धं शरणं गच्छामि, सब मानव तू मुख से बोल, बुद्धं शरणं गच्छामि। दूर किया जिसने जन जन के, व्याकुल मन का अंधियारा, जिसकी एक किरण को छूकर चमक उठाए जग सारा। दीप सत्य का सदा जले, दया अहिंसा सदा फले, सुख शांति की छाया में जन गण मन का प्रेम पले। भारत के भगवान बुद्ध का गूंजे घर घर मंत्र अमोल, हे मानव नित मुख से बोल, बुद्धं शरणं गच्छामि, हे मानव नित मुख से बोल, बुद्धं शरणं गच्छामि, बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि।